the economic pressure. Economic pressures on Russia. เปิดปี 2022 มาได้ไม่นานข่าวสงครามรัสเซียยูเครนก็ส่งผลกระทบต่อโลกทั้งใบสิ่งที่เราเห็นชัดเจนในมุมของธุรกิจก็คือการที่บริษัทฝั่งตะวันตกออกมาประกาศคว่ำบาตรรัสเซีย More global companies are taking a stand against Russia in response to its invasion of Ukraine. Those Coca-Cola, McDonald's, Starbucks, and Coca-Cola also recently suspending business in Russia. แน่นอนมันก็มีหลายแบรนด์ที่ออกมาประกาศแบนรัสเซียก็หลากหลายประเภทอุตสาหกรรมหลากหลายประเภทธุรกิจแต่มันมีอยู่แบรนด์หนึ่งที่พอเขาบอกว่าเขาจะทิ้งรัสเซียเนี่ยมันกลับกลายเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าภาพของมันเนี่ยมันไปไกลกว่าในเรื่องของธุรกิจ McDonald's will temporarily close all restaurants, pause all operations in Russia. สตีฟ โรเซนเบิร์กนักข่าวของ BBC ที่ประจำอยู่ที่กรุงมอสโกมากว่า 20 ปี บอกว่าการประกาศปิดสาขาทั่วประเทศในรัสเซียของแมคโดนัลด์ถือเป็นหนึ่งในภาพของการเปลี่ยนผ่านเชิงสัญลักษณ์ครั้งใหญ่คำถามก็คือสัญลักษณ์อะไร การจะทำความเข้าใจเรื่องนี้ได้ก็ต้องพาไปดูประวัติศาสตร์ของการทำธุรกิจของแมคโดนัลด์กันหน่อยเพราะว่านี่คือเรื่องเล่า Soft Power Fast Food และก็สัญลักษณ์ทุนนิยมของแบรนด์ที่ชื่อว่า McDonald's McDonald's. Do you believe in magic? McDonald's เชนร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดชื่อดังระดับโลกจุดเริ่มต้นของแบรนด์นี้เนี่ยเริ่มต้นขึ้นในช่วงทศวรรษที่ 40 โดย 2 พี่น้องตระกูล McDonald โดยได้เปิดร้านแฮมเบอร์เกอร์ขึ้นมาในแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วหลังจากนั้นเนี่ยแบรนด์ McDonald ก็ทำธุรกิจมาเรื่อยๆรุ่งเรืองจนกระทั่งเกิดดราม่าทางธุรกิจจุดเปลี่ยนสำคัญของ McDonald ก็คือการขายกิจการให้กับนักธุรกิจที่ชื่อว่าเรย์ คร็อกและนั่นก็เป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ของ McDonald จริงๆที่ทำให้ธุรกิจสามารถขยายและเติบโตไปได้ทั่วโลกแต่แมคโดนัลด์เนี่ยจะรุ่งเรืองแค่ไหนก็แล้วแต่รู้หรือเปล่าว่าแมคโดนัลด์กว่าที่จะเข้าไปขยายกิจการในรัสเซียหรือจริงๆในยุคนั้นต้องเรียกว่าเป็นสหภาพโซเวียตได้เนี่ยก็ต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า 40-50 ปีคำถามก็คือทำไมแบรนด์ชื่อดังของสหรัฐอเมริกาขนาดนี้อย่างแมคโดนัลด์เนี่ยถึงเข้าไปขยายกิจการในรัสเซียหรือว่าสหภาพโซเวียตได้ยากจังเลยคำตอบก็คือเป็นเพราะสงครามเย็น The Doomsday Machine. สงครามเย็นก็คือสงครามที่ชาติมหาอำนาจเนี่ยเขาไม่ได้สู้รบกันตรงๆคือไม่ได้เอาปืนมายิงกันตรงๆแต่มันก็ตึงเครียดนะวิธีการต่อสู้ของเขาก็จะใช้วิธีการทำเป็นสงครามแบบตัวแทนหรือว่า proxy war สู้กันด้วยจิตวิทยากีฬาหรือว่าเทคโนโลยีไอ้ภาพของการที่แข่งกันขึ้นไปดวงจันทร์แบบนั้นอันนี้ก็เรียกว่าสงครามเย็น Trajectory and guidance look good and the stage is good. Over. แต่ถ้าเอาแบบวิชาการเลยนะสงครามเย็นเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงทศวรรษที่ 40 ราวๆ ปี 1947 หลังจากที่สิ้นสุดสงครามโลกมาแล้วประมาณ 2 ปี ตอนนั้นก็เกิดการจัดระเบียบโลกครั้งใหม่ โลกแตกออกเป็น 2 ฝ่ายหนึ่งเขาเรียกว่าค่ายเสรีทุนนิยมนำโดยสหรัฐอเมริกาอีกฝั่งหนึ่งเขาเรียกว่าค่ายคอมมิวนิสต์ซึ่งก็นำโดยสหภาพโซเวียตแต่โอเคตัดกลับมาที่เรื่องแมคโดนัลด์ถ้าเราย้อนกลับไปในช่วงทศวรรษที่ 70 เนี่ยยุคนั้นนะแมคโดนัลด์รุ่งเรืองมากๆอันนั้นเป็นช่วงจังหวะที่ธุรกิจของเขานั้นสามารถทำรายได้ทะลุ $1,000 ล้านได้เป็นครั้งแรกแล้วคนเราเวลาทำธุรกิจนั้นรุ่งเรืองขนาดนี้ก็ต้องขยายสาขาขยายธุรกิจนี่เขาเริ่มขยายบริการออกไปนอกสหรัฐอเมริกาไปตั้งร้านอยู่ในเนเธอร์แลนด์ออสเตรเลียอังกฤษสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็อีกหลายประเทศ Do you realize? แต่ประเด็นก็คือมันเป็นยุคสงครามเย็นนะเนาะการจะขยายธุรกิจของแมคโดนัลด์ถึงที่สุดเนี่ยก็ไปได้แค่ประเทศที่เป็นพันธมิตรคือต้องเป็นโลกเสรีด้วยกันคอมมิวนิสต์เขาไม่เอาเพราะว่าแมคโดนัลด์เป็นตัวแทนของทุนนิยมเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่แมคโดนัลด์จะขยายธุรกิจไปอยู่ในประเทศซึ่งผูกติดอยู่กับสหภาพโซเวียตเนี่ยก็เป็นไปได้ยากแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นไปไม่ได้ในปี 1976 ปีนั้นมีการจัดงานโอลิมปิกขึ้นที่ประเทศแคนาดาและแมคโดนัลด์เนี่ยเขาก็ให้บริการในแคนาดามาหลาย10 ปีแล้วเพราะฉะนั้นนี่เป็นโอกาสดีที่สุดเลยที่แมคโดนัลด์จะเล่นใหญ่เพราะทุกคนก็รู้ว่างานกีฬาระดับโลกแบบนี้เนี่ยถ้าคุณทำดีๆนะจะทำให้คนรู้จักกับแบรนด์ของเราสินค้าของเราเบอร์เกอร์ของเรานี่เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุด
all so good. และก็แน่นอนในงานโอลิมปิกปีนั้นนั่นเป็นครั้งแรกที่ผู้คนจากสหภาพโซเวียตได้ลิ้มลองอาหารของโลกเสรีของโลกทุนนิยมเบอร์เกอร์บิ๊กแม็กของแมคโดนัลล์และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือติดใจหลายคนติดใจแล้วบอกว่าอร่อยมากๆนี่เป็นรสชาติแห่งจะเรียกว่าเป็นรสชาติของโลกเสรีก็ได้ติดใจจนถึงขั้นที่คนทำธุรกิจแมคโดนัลล์ในยุคนั้นเนี่ยกำลังจะไปทำดีลกับคนในสหภาพโซเวียตแล้วบอกว่าแมคโดนัลล์จะนำเอาร้านอาหารของตัวเองไปเปิดในสหภาพโซเวียต 99 cents every day. McDonald's, it's hip to your taste. แต่แล้วเนี่ยดีลนั้นก็ไม่ได้เกิดขึ้นดีลก็ล่มไม่เป็นท่าเหตุผลหลักๆก็เพราะว่าสงครามเย็นนั่นแหละ Oh no! คือแบบนี้ในปี 1976 ที่มีงานโอลิมปิกที่แคนาดาเนี่ยเขาก็มีการคุยกันใช่ไหมระหว่างแมคโดนัลล์กับสหภาพโซเวียตว่าช่วงเวลาไหนจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดเขาก็มองว่า4 ปีให้หลังจากงานนั้นคือปี 1980 มันจะมีการจัดงานโอลิมปิกที่กรุงมอสโกในสหภาพโซเวียตเขาก็เลยมองว่านั่นแหละเป็นจังหวะที่ดีที่สุดที่จะนำเอาร้านอาหารแมคโดนัลล์ไปเปิดแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืองานโอลิมปิกปี 1980 เกิดการคว่ำบาตรจากโลกเสรีเพราะว่า1 ปีก่อนหน้านั้นคือปี 1979 กองกำลังของสหภาพโซเวียตเนี่ยส่งไปบุกที่อัฟกานิสถานจึงทำให้เกิดการคว่ำบาตรแล้วก็มีดราม่าบอยคอตโอลิมปิกสุดท้ายนั่นแหละดีลแมคโดนัลล์ก็เลยล่มไม่เป็นท่ากว่าที่แมคโดนัลล์จะเข้าไปให้บริการในสหภาพโซเวียตเนี่ยก็ต้องรอไปอีกประมาณ10 ปี Today we're opening the first McDonald's in Moscow. 31 มกราคมปี 1990 นี่คือวันที่แมคโดนัลล์เข้าไปเปิดสาขาแรกในสหภาพโซเวียตและนี่คือสาขาที่ใหญ่ที่สุดในโลกในขณะนั้นเปิดร้านปั๊บคนในสหภาพโซเวียตมาต่อแถวรอซื้อเบอร์เกอร์ของแมคโดนัลล์เนี่ยทันที 5,000 คนและพอนับจำนวนคนทั้งวันที่มาต่อแถวรอซื้อเบอร์เกอร์เนี่ย 30,000 คนแล้วก็ว่ากันว่า600 คนจากจำนวนที่มาต่อแถวเนี่ยได้กลายเป็นพนักงานของแมคโดนัลล์ด้วยคือการที่แมคโดนัลล์เข้าไปเปิดสาขาในสหภาพโซเวียตเนี่ยนักวิเคราะห์เขาก็มองกันว่านี่คือสัญลักษณ์ที่สำคัญเพราะนี่คือสัญลักษณ์ของการที่แสดงออกให้เห็นว่ามันสิ้นสุดยุคสงครามเย็นแล้วจริงๆเพราะว่าถัดไปอีกประมาณสัก2 ปีปลายปี 1991 มันก็สิ้นสุดยุคสงครามเย็นจริงๆสหภาพโซเวียตล่มสลายแตกออกเป็นประเทศต่างๆมาจนถึงวันนี้ก็ปี 2022 ผ่านไปแล้วประมาณสัก32 ปีก็ต้องบอกว่านี่เป็นครั้งแรกจริงๆที่แมคโดนัลล์ประกาศสั่งปิดทุกสาขาในรัสเซียหรือพูดอีกแบบก็คือนี่เป็นครั้งแรกจริงๆที่เขาทิ้งรัสเซียในรอบกว่า3 ทศวรรษด้วยเหตุผลทางการเมืองที่บอกว่าการรุกรานยูเครนนั้นไม่ถูกต้องคือถ้ามองในมุมของธุรกิจเนี่ยนะก็มีการประเมินกันว่าการที่แมคโดนัลล์สั่งปิดทุกสาขาในรัสเซียครั้งนี้เนี่ยจะส่งผลให้เขาสูญเสียรายได้ต่อเดือนอยู่ที่ประมาณ$50 ล้านหรือคิดเป็นเงินไทยก็คือประมาณ 1,655 ล้านบาทต่อเดือนนะก็สูงอยู่แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเราตัดเรื่องความเสียหายทางธุรกิจออกไปเรื่องนี้ก็ยังเป็นเรื่องใหญ่อยู่ดีเพราะว่านี่คือการที่ธุรกิจซึ่งเป็นหน้าเป็นตาของซอฟต์พาวเวอร์ของโลกเสรีของทุนนิยมเนี่ยได้แตกหักกับอุดมการณ์ของรัสเซียแม้ว่าจะเป็นการชั่วคราวก็ตาม This place was a symbol. It was a symbol of Russia opening up to the world, a symbol of East embracing West. But it feels now that that's all gone. คือจริงๆแล้วเนี่ยนะเรื่องของแบรนด์ธุรกิจแล้วก็สังคมเนี่ยมันก็เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันอยู่แล้วใครจะไปนึกว่าดูอย่างประเทศไทยก็ได้แมคโดนัลล์ในประเทศไทยก็เคยอยู่ใกล้กับการเคลื่อนไหวทางสังคมคือแมคโดนัลล์เนี่ยก็เริ่มให้บริการครั้งแรกในประเทศไทยตั้งแต่พุทธศักราช 2528 สาขาแรกของเขาตั้งอยู่ที่อมรินทร์พลาซ่าตอนนี้เนี่ยแมคโดนัลล์ในประเทศไทยก็มีสาขาพุ่งเข้าไปแล้วเนี่ยเกือบ300 แห่งซึ่งเอาจริงๆนะในรอบ10 กว่าปีที่ผ่านมาแมคโดนัลล์กับสังคมไทยถ้าเราดูตามหน้าข่าวเราก็จะเห็นอยู่บ้างไม่ว่าจะโดยรู้ตัวตั้งใจหรือไม่ก็ตามแบรนด์ก็จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องทางสังคมแล้วก็ทางการเมืองได้อยู่เหมือนกันมีคนโพสต์ถึงพนักงานแมคโดนัลล์เปิดร้านแล้วช่วยเหลือผู้ชุมนุมค่ะทีนี้บทสรุปของเรื่องนี้ก็คือว่าการทำธุรกิจของแบรนด์เนี่ยจริงๆมันไม่ใช่แค่การขายสินค้าเพราะว่าในหลายๆครั้งมันคือการขายอุดมการณ์ไปด้วย
อย่างเรื่องของแมคโดนัลด์ในรัสเซียก็ได้พอเราขุดไปดูเบื้องหลังทางประวัติศาสตร์ขุดลงไปลึกๆเราก็ค้นพบว่านี่มันคือการที่เขากำลังจะบอกว่าแมคโดนัลด์ในฐานะที่เป็นแบรนด์อเมริกันมันสามารถที่จะไปสัมพันธ์กับบริบทของเรื่องอุดมการณ์สงครามเย็นกีฬาโอลิมปิกที่มันซ่อนอยู่ภายใต้แผนของการขยายธุรกิจอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้